สิ่งที่สำคัญที่สุดยามที่เราพบปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็คือกำลังใจ อย่าให้กำลังใจตกการงานการเงินจะตกหรือว่าสะดุดยังไงก็ช่างมันอย่าให้กำลังใจของเราตกตามไปด้วยต้องประคับประคองกำลังใจเข้าไว้โบราณเขาสอนว่าหกล้มต้องหกลุกหมายความว่าเมื่อหกล้มหรือว่าพลาดไปก็ต้องลุกขึ้นสู้ใหม่คนที่ลุกขึ้นมาสู้ต่อเท่านั้นถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้